นายทหาร เอาล่ะ เอาล่ะ กูจะไม่ยุ่งหน้า ไม่ยุ่งหน้า ไม่ถูกหวยไม่พอไม่ถูกใจเธอด้วย เฮ้ย เฮ้ย งานการไม่ทำวันๆจำแต่คำคม แต่เจ๊คนนี้ไปทำนมบ้างนะ อ๋อโทษทีลืมตัว โอ้หัวจะปวดไม่คือเราคนไปนอนไหมหรืออะไรยังไง พวกเจ๊ไม่ไปนอนกันแล้วเนี่ย เนี่ยก็ว่าจะไปนอนอยู่อะไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ นั่นสิ ถ้าจะไปบ่อนตอนนี้ก็ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟไหม้สบง ไม่ใช่คนละมุ เอา ก ไม่ใช่พอดี แต่ถ้าก้าวมาในใจไม่ให้ออกแล้วนะ เฮ้ย แต่เหมือนเขาก็มีจะออกไปนะ เหมือนเขายังไม่ทันก้าวเข้าไปหรือเปล่าอะ อุ้ย อุ้ย เจ็บว่ะ ชิบหายนะเขาว่าอาจจะก้าวแต่ว่าก้าวเข้าไปแค่ก้าวเดียวอะแล้วเขาก็ถอยออกมาเอาไอ้นี่ไม่เอาอะไรเลย สนใจแต่เรื่องของตัวเอง เรื่องอะไร ไม่มึงพูดอะไร เรื่องอะไร มึงออกไปอะไร เราไปขอข้าวเสือกันแบบตรงๆเลยดีกว่าปะ อุ๊ยพี่ย้อย ว่า ทาร่าเห็นเป็นสีขาวๆหมดเลยอ่ะ นะ แบบเป็นสีขาวๆหมดเลยอ่ะ อย่านะ โอ๊ย นะ โอ๊ยโอ๊ยอย่ายิงหนูยิงอ๋อ น้าจอน้าจอ พี่ว่าจีนไกลไป เอ พี่ย้อยทาร่าเห็นเป็นสีขาวๆหมดเลยอ่ะ หายยัง ไม่หาย ถ้าตายในอ้อมอกไงไอ้ยิกย่อยยิกย่อยหัวยุบยับเนอะ อ๋อหายแล้วหายแล้วหายแล้ว ทำอะไรอ่ะนะ หัวยุบยับเองนะมึงคิดว่าไงไว้เรือง ว่าไงครับ กับการที่กูสามารถต่อสู้บนสเก็ตบอร์ดได้ โคตรเจ๋ง มึงว่าอาวุธธรรมดาสู้ได้ปะ แท่งเหรอนะ ได้นี่นั่นไง กูลองหน่อยดิ อ๋อ เฮ้ย 4 เม็ดอิ่มเลยนะ ใครเก่งกว่ากัน เดินไปขอข้าวเสือ พี่ดุยก็อยู่ พี่ดุยก็เชื่อเหมือนกัน ตอบยังไงวะตอบจริงจัง ก็แบ คือบ ไงคือจริง เฮ้ จัง ย กับมึง นิดหน่อยนะ เฮ้ย ขนาดเซิร์ฟยังต้อง20,000 กว่าเลย สวัสดีครับ อย่างสีเหลือง ไอ้ตุ้ยตีกันเป็นหนึ่งเท่าไหร่ เป็นแส พี่ น เก่ง พี่เก่งภาษาอังกฤษนี่ ใช่แวนเหรอ ก็ถูก อย่าง UV น้องหนู ไม่ดีต่อตา มัน แต่ เป็น ถ้า เหรอ คนมองมามันก็ดีต่อใจ นี่ฮิวโอ้โห ทำไรพี่ รอสเก็ตบอร์ดยังไงทำสเก็ตบอร์ดกูหาย นี่ไงชื่อว่าอะไรวะเล่นกันเป็น50,000 อืมก็นั่นแหละ เขาก็ตอบจริงจังนะ แต่ จริงจัง การกระทำมันสวนทางว่ะ จริงจังที่ว่าของมึงนี่คือจริงจังยังไงวะ ก็แบบเขาก็แบบ หรือว่ามันเป็นเฉพาะตอนอยู่ด้วยกันวะ ชอบเนี่ยเหรอ คิดถึงเนี่ยเหรอ มันไม่ ใช่ ใช่คำตอบที่มึงควรจะได้เว้ย ใช่เหรอ เออ แล้วมันควรจะได้แบบไหนอะแบบได้กันนะเหรอ ได้กันก่อนอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที แบบว่าโบะปะแล้วก็ค่อยคบกันอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย เอาให้รู้ กิน ค อะไร วามรู้สึกนี้ ไม่ใช่ครับนะ โทษทีพอดีน้องไม่ค่อยแปรงฟัน เธอคนเดียวที่กินใจแม้ใครๆจะกินคีน เฮ้ย อยากให้เธ เอ้ อย กิน เองกำลังประสบปัญหาเรื่องการอึบอยู่เหรอ ไม่ใช่ครับนะพอดีเหมือนแบบจะอกหักครับ ขำน้ำอ่ะ เหมือน เขาคือใครผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขาคือไอ้เต้าครับ ชื่อไอ้เต้าเหรอ ใช่ครับไอ้เต้าปาวานครับ ไอ้เต้าน่ารักก็มาคำนมกันไป ไม่ใช่ครับนะ เย้ย
อยากให้เธอกินคีนจังเธอจะได้ลดของมันแล้วมาเป็นของเรา เฮ้ย เฮ้อ มึงเปิดทวิตเตอร์อยู่ปะเนี่ย พอดีมันจำมานานแล้วครับ โห อยากเลิกจำคำคมแล้วมาคำนมแทน อย่างนี้นะ เฮ้ยใจเย็นนี่โนหนึ่งไว้เอวใจเย็น อ้าว อ้าว ใจเย็นดิแวนกูขอ เนี่ยครับ อะไร เฮ้ยมีคน อ้าว ใครนะ อย่าไปดูเร็ว โอ้โหเบิกรถเถอะเบิกรถเถอะ ไปดู มาดิป้ามาดิแข่งกันดิ ไอ้สู้ ไอ้เมนเจระบอกอุ้มไม่ต้องตกใจ อ๋ออย่าทำอะไรอ่ะ อึ๊บไง อะไรพี่ อึ๊บเหรอ ได้ มันต้องอึ๊บในห้องหรือเปล่า ไม่อึ๊บนี่ไง หรือว่า อึ๊บไอ้นี่ อ๋อ อึ๊บสเก็ตบอร์ด หรือว่าชอบแบบ outdoor เหรอ อืม ฟังแบบว่าฟังความรู้สึก เราชอบแบบ เขาแล้วก็ เจ็บดอด้วย ค่อยมาดูการกระทำว่ามันตรงกับที่เขา อยากเจ็บ พู ดอ รื ให้ เป มา ล่ หาพี่นะน้อง อยากฟังเขาด้วย เมียไม่รู้เลย เมียเรืองไม่รู้ไงว่าตอนแบบไม่อยู่อะ แต่ผมเลิกไปแล้วที่ใส่แบบนั้นอ่ะ ผมกลับตัวเป็นคนเดียว ตอนนั้นอ่ะ มีไอ้ซาร่าไม่อยู่ใช่ไหมไอ้เรืองก็อุ้มผู้หญิงแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อุ้มเลยอุ้มขี่จักรยานมั้ง จริงเหรอคะ แต่อุ้มไปเนี่ย จริงเหรอคะพี่ อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ดูคุยกับน้องครับพอดีผมแค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสเก็ตบอร์ดมันตั้งว่าเราไม่เอาลงว่าอะไรเงี้ย อ๋อ มันสเก็ตบอร์ดมันแข็งหรือเปล่า อ๋อ น่าจะแข่งครับผมว่าแต่เรืองน่าจะแข่งกว่า ใช่ แล้วเอ้ย ไอ้เรืองมันรอใส่ด้วย มันซึมแน่ผมบอกให้แค่นั้นแหละ แข็งจริงหรือเปล่า กลัวไม่แข็งมากกว่าดิ มันคือเราแบบโดนแน่ ไม่ต้องพูด โดนแน่แค่นั้นแหละไม่ต้องพูด ไม่รู้จักจริงเหรอ อันนี้ไม่ เอ รู้จักจริ อง เหรอ ไม่รู้จักจริง ของแบบนี้ต้องเจอด้วยตัวเองหรือเปล่า เสือถ้ำอ่ะอะไรว่าเสือถ้ำปะตัวใหญ่เขาถ้ำมองอ่ะเรืองไม่มองด้วยเรืองใส่ด้วย แข็งแต่ว่าเล็กหรือเปล่า พี่วิลลี่ เฮ้ยมันไม่เกี่ยวที่ขนาดใช่เรืองมันอยู่ที่เวลา อ๋อ3 วิเหรอ ไม่รู้เรื่องนี้ผมจะรู้ยังไง 3 วิ คุณอยากรู้คุณก็ไปลองกันเองผมไม่ขอยุ่งเลยไงเรื่องพี่ให้มึงร้องพี่ช่วยมึงแค่นั้นแหละ รู้อยู่ยังไง สไตล์มึงกูรู้มึงรออยู่เมื่อกี้ทำตาละห้อยเลยนะตอนมองหน้ากูอ่ะ กูชอบกระดาษนี้อ่ะแม่งมีความสุขชิบหาย ถูกแล้วกระดาษเนี้ยคือดีที่สุดดีกว่าบ้านอีก เว้ยนั่นคนทำอะไรกันอ่ะเธอดูซ้ายมือเธออะเธอดูท่าดิเธอดูท่าดิ เนี่ยกูเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมแล้วสเก็ตบอร์ดมันคว่ำอ่ะกูตายเลย แล้วจะกดมันก็จะขึ้นไม่ได้ ใช่เพราะมันขึ้นไม่ได้ แต่มันกดเก็บได้ พอมันเก็บขึ้นเข้าใส่ตัวได้ใช่ไหมมันก็เป็นไอคอน แต่พอพี่วางแบบพี่มาข้างๆเนี่ยแล้วพี่ก็วางใหม่มันไม่มาหรือเปล่า ก็จะไม่ มันจะเป็นอันนี้อยู่ เพราะว่า ไอเซน ใช่ เซนมึงเข้าเฟซบุ๊กได้ไหมตอนเนี้ มั ย นบั๊กอยู่ ไม่ได้ เฟซบุ๊ก รวม ไอจี รวม ล่มเฟซบุ๊กไอจีก็ล่มไอจีก็ ต้ ล่ อง ม สองตอนนี้ต้องสอง อยากไปกินข้าวกันไหม สวัสดีครับ ฮะพี่ออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวมันก็เด้งเข้า ไอเรื่องมันกินอยู่แล้วชวนเรื่องมันกินเราบอกให้เอาที่ไหนอ่ะเอาใกล้บ้านได้เปล่าอ่ะน้องถามต้องสอง ไม่เดี๋ยวซาร่าทำเอง พี่ออกเกมเข้าใหม่ ไอ มัน เรื่อ ก็ ง ตัวพี่เองอ่ะ ไอเรื่องใกล้สถานที่แค่นั้น เจ้าไหนอ่ะ รู้เหรอ เป้าหมายไว้พุ่งชน ถูกป่ะน้อง เวลากูจะปิดแดดจิตทำไมฟักแดดปิดกูก็ยัดล่างนี้ก็จะพอดีเกไว้โอว่ามึงกับ ไปฟูด
กรีบให้กันได้ไหมอ่ะพี่หยอยจะยินไหมเนี่ย อะไรนะเธอ มันกรีบสเก็ตบอร์ดให้กันได้ปะ ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าได้หรอก เฟซบุ๊กหมุนติ้วๆเลยอ่ะ อ้าว เชีย